หมาบ้าอาละวาดหนักไล่กัดเด็กไม่เลือกหน้านี่เด็กๆช่วงนี้หมาบ้าอาละวาดไปไหนมาไหนก็ระวังหมาด้วยล่ะครับผมถ้าเจอหมาบ้าต้องทำยังไงถ้าเจอให้รีบมาบอกครูเดี๋ยวครูจะจัดการมันเองครูมีหมาบ้าใช่หมาบ้าหรือเปล่าเฮ้ยเจ้าหมาออกไปจากโรงเรียนฉันเดี๋ยวดิเฮ้ยเด็กๆหนีเร็วตัวไกลตัวมันครูอย่าดูด้วย